ใครจะยอมเป็นคนไหนผิดที่จำว่ามันไม่ควรรักใครจะที่ไหนเขาก็มองว่าเราแล้วไงจะอยากเชื่อเองตึงที่ถึงหัวใจไม่ได้ฉันยอมรับใช้พอละเธอแม้ว่าฉันต้องเลือกใครในแต่ทางที่ต้องเชื่อใจไม่เป็นไรถ้าเธอจะใช้เรื่องเพื่อนฉันแต่ที่คนหนึ่งคนเลือกฉันจนหมดใจและใจฉันไม่เคยมีเขาคนมันมีคนอื่นเอาแต่ทำได้ปวดร้าวแต่ใจเธอนั้นเหมือนเดิมใครจะเธอเป็นคนไม่ดีที่ใจกันไว้มันไม่หัวละใครเด็กที่ใครเขาก็มองว่าเราไร้ใจตัวเองใจจริงใจไม่ได้ทำเยอะก็ใช้มาให้เธอให้ว่าจะเป็นคนนั้นผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่เคยรักใครเจ็บที่ใครเขาโหดร้ายใจเสียตัวเองจริงๆที่พึ่งหัวใจไม่ได้ฉันเดินร้องไห้เพราะอะไรเธอขอบคุณค่ะคุณค่ะร้องเพราะอยู่ขอบคุณนะคะFTจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าค่ะร้องนิดมากเอาสวัสดีค่ะอะไรจ้าพี่หรือผิดจ้าจ้าค่ะร้องดีมากอ๋อหามได้ไปละโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอจ้าอ๋ออ่านอ่านอ่านคนดีๆจ้ะอ่านคนดีๆนะจ้ามีใครจะสั่งน้ำพริกกากหมูไหมส่งวันนี้นะคะวันนี้เอาอีกใช่ไหมเพลงอ่ะได้จ้าเดี๋ยวจัดให้เลยเนาะเดี๋ยวอากาศร้อนมาก